ถ้าทุกสิ้นเดือนคุณต้องมานั่งทำบินค่าส่วนกลางนิติบุคคลนะฮะไม่ว่าจะเป็นอาคารชุดนะครับหรือหมู่บ้านนะครับทีละห้องทีละบ้านใน Excel นะฮะจะต้องมานั่งเช็คว่าห้องไหนนะครับบ้านไหนจ่ายแล้วนะครับหรือตัวไหนห้องไหนที่ยังมีค้างอยู่นะครับแล้วยิ่งถ้าเกิดว่ากรรมการขอรายงานลูกหนี้ค้างชำระเนี่ยเราก็ต้องมานั่งทำใหม่สรุปใหม่ทั้งคืนเลยนะครับในคลิปนี้เนี่ยผมจะพามาดูนะฮะว่างานทั้งหมดนั้นเนี่ยสามารถจบได้ภายในไม่กี่คลิกนะครับเราจะทำอย่างไรกันได้นะครับผมจิรพัฒน์นะครับเป็นผู้พัฒนาระบบนิติจูริสติกนะครับที่จะพามาดูกันในวันนี้นะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นระบบโปรแกรมนะครับในการบริหารงานนิติบุคคลทั้งอาคารชุดและหมู่บ้านสามารถใช้ด้วยกันได้นะครับเข้ามาหน้าแรกเราก็จะเห็นสุขภาพของอาคารทันทีนะครับหรือนิติบุคคลทันทีนะครับก็จะมีจำนวนห้องยอดค้างชำระรวมนะครับมีบิลเดือนนี้นะครับแล้วก็ใบเสร็จเดือนนี้นะฮะเมนูการใช้งานเราก็จะแบ่งตามการใช้งานจริงของนิติเลยนะครับก็จะมีข้อมูลหลักบิลมิเตอร์รับชำระเงินพิเศษแล้วก็มีรายงานนะครับเดี๋ยวเราจะไล่ตามวงจรงานจริง1เดือนกันเลยนะครับต้นเดือนนะครับเราจะเริ่มต้นจากการจดมิเตอร์กันก่อนนะฮะเราก็จะมาที่มิเตอร์นะฮะตรงนี้สามารถมาเลือกห้องตรงนี้นะครับแล้วก็ใส่เดือนนะครับแล้วก็ใส่มิเตอร์น้ำแล้วก็มิเตอร์ไฟปัจจุบันเข้าไปได้เลยนะครับระบบจะมีตัวเลขของเดือนที่แล้วนะครับเดือนล่าสุดที่มีการจดไว้ให้ตรงนี้แล้วเมื่อเราหยอดของเดือนปัจจุบันไปแล้วนะครับระบบก็จะคำนวณหน่วยที่ใช้ให้เองนะครับไม่ต้องลบเองให้ผิดพลาดนะครับแล้วก็มาถึงจังหวะที่เคยกินเวลาทั้งวันเลยนะครับนั่นก็คือการออกบินทั้งอาคารนั่นเองนะครับตัวนี้ของเราสามารถที่จะออกบินนะครับภายในคลิกเดียวได้เลยนะครับระบบเนี่ยจะรวมค่าส่วนกลางตามพื้นที่ห้องค่าน้ำค่าไฟตามมิเตอร์ที่จดไว้เมื่อสักครู่นะฮะแล้วก็ออกเป็นบินครบทุกห้องเลขที่บินรันให้อัตโนมัติเลยนะครับแล้วก็ระบบเนี่ยจะมีการป้องกันการออกบินซ้ำในแต่ละเดือนให้ด้วยนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับตัวนี้นะครับผมออกของเดือน8ไปแล้วนะฮะถ้าสมมุติว่ามีการมาออกบินเดือน8ซ้ำอีกรอบนึงจะเกิดอะไรขึ้นนะครับสามารถที่จะคลิกตรงนี้นะฮะสร้างบินประจำเดือนนะระบบเขาจะโชว์ว่าข้าม5ห้องนะครับเพราะว่ามีบินแล้วนะครับของเดือน8นะฮะมีบินแล้วนั่นเองนะครับพอได้บินแล้วนะครับต่อมาเราจะมาดูใบแจ้งหนี้กันนะครับใบแจ้งหนี้หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับเราเอาเลขที่บินมาแสดงใบแจ้งหนี้ตรงนี้นะฮะก็จะมีที่อยู่นะฮะตามหน้าแรกที่เราตั้งค่าไว้นะครับชื่อที่อยู่ก็จะมาครบหัวเอกสารก็จะเป็นนิติของเรานะครับตรงนี้ก็จะแสดงรายการนะครับว่ามีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างนะครับเป็นค่าใช้จ่ายของส่วนกลางปัจจุบันถ้ามีน้ำไฟก็จะโผล่ขึ้นมาอีก2บรรทัดถ้ามียอดค้างก็จะโผล่เพิ่มขึ้นมาอีก1บรรทัดนะครับแล้วก็จะเป็นยอดรวมทั้งหมดให้ด้วยนะครับสามารถที่จะกด Ctrl P นะครับเพื่อปริ้นออกมาเป็นกระดาษ A4 ไปหย่อนกล่องจดหมายของลูกบ้านไว้ได้นะครับหรือจะเซฟเป็น PDF ก็ได้นะครับและที่สำคัญนะครับสะดวกกว่านั้นเลยนะฮะก็คือกดส่งอีเมลปุ่มเดียวเนี้ยอีเมลใบแจ้งหนี้ใบนี้จะวิ่งเข้าอีเมลของลูกบ้านเลยนะครับยกตัวอย่างเช่นผมกดส่งอีเมลตรงนี้นะครับระบบเขาก็จะบอกว่าส่งอีเมลไปแล้วเดี๋ยวเรามาเช็คอีเมลกันนะครับใบแจ้งหนี้เด้งมาแล้วนะครับเลขที่นี้นะฮะอยู่แล้วเลยคอนโดนะฮะเมื่อกี้ที่เราออกกันก็คือ600 บาทวิ่งเข้ามาแล้วเรียบร้อยนะครับตรงนี้เนี่ยประหยัดกระดาษแล้วก็ประหยัดเวลาด้วยนะครับใบแจ้งหนี้ถึงลูกบ้านแน่นอนทีนี้เมื่อลูกบ้านโอนเงินมานะครับหรือว่าเขาถือบินใบเนี้ยมาชำระนะครับเราก็จะมารับชำระกันที่เมนูนี้นะครับพอมาถึงตรงนี้นะครับถ้าสมมุติว่าเขาเอาใบแจ้งหนี้มาเราก็เอาใบแจ้งหนี้มาหยอดตรงนี้แล้วกดเปิดบินได้นะครับหรือถ้าไม่มีใบแจ้งหนี้เราสามารถเลือกจากบินที่ค้างอยู่นะครับใบแจ้งหนี้ที่ค้างอยู่ตามตารางนี้ได้นะครับยกตัวอย่างเช่นผมเลือกห้อง101นะครับเป็นของเดือน4ใบนี้ละกันนะครับผมเลือกนี้ใบนี้นะครับของห้อง101นะครับเดือน4นะฮะยอด600 บาทนะครับผมเลือกเป็นเงินสดละกันนะครับยอดรับชำระอยู่ที่600 บาทนะฮะกดยืนยันรับชำระตรงนี้นะครับแล้วก็ยืนยันซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับกันพลาดนะครับระบบก็จะบอกว่ารับชำระสำเร็จแล้วนะครับแล้วใบเสร็จก็จะเด้งมาต่อท้ายตารางด้านล่างให้อัตโนมัตินะครับเราสามารถที่จะคลิกเลขที่ใบเสร็จตรงนี้นะครับแล้วก็พิมพ์ใบเสร็จขึ้นมาได้เลยนะฮะ600 บาทนะครับของห้อง101เรียบร้อยนะครับ
และที่สำคัญนะครับก็รวดเร็วเหมือนเดิมนะฮะเราสามารถส่งใบเสร็จใบนี้เข้าอีเมลได้เหมือนกันนะครับกดส่งอีเมลปุ๊บนะครับอีเมลก็ใบเสร็จเนี้ยก็จะเด้งเข้ามาที่เมลบ็อกซ์ของลูกบ้านเลยนะครับมาแล้วนะครับก็จะเป็นใบเสร็จนี้รับค่าส่วนกลาง600 บาทนั่นเองนะครับทีนี้ถ้าสมมุติว่านะครับใบเสร็จใบนี้บังเอิญว่ามันมีความผิดพลาดนิดหน่อยต้องการยกเลิกนะครับถามว่าทำได้ไหมคำตอบคือได้นะครับมันจะมีสเตตัสขึ้นมาเป็น void ให้อัตโนมัติเลยนะครับในหน้าเดิมนี้นะครับเราสามารถที่จะกดยกเลิกใบเสร็จใบนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวยอดค้างเนี้ยก็จะวิ่งกลับเข้าไปให้ที่ลูกบ้านรายนี้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็กดคอนเฟิร์มตรงนี้นะครับสเตตัสมันจะขึ้นนะฮะเห็นไหมฮะมันจะโดนวอยขึ้นมาแล้วนะครับอันนี้ก็จะขึ้นมาแล้วว่ายกเลิกโดยเจ้าหน้าที่นะครับเรียบร้อยนะครับยอดค้างนะครับก็จะวิ่งกลับมานะฮะเมื่อกี้เป็นของห้อง101เดือน4นะครับ600 บาทวิ่งกลับมาแล้วนะครับการยกเลิกแบบนี้ถ้าเป็น Excel เนี่ยก็จะต้องลบแถวทิ้งไปเลยนะครับอันนี้ถ้าเกิดกรรมการถามทีหลังว่าใบเสร็จเนี่ยมันหายไปไหนนะครับมันก็จะต้องมีการตามหากันวุ่นวายนิดนึงนะครับแต่ของเราเนี่ยนะฮะสามารถตรวจสอบย้อนหลังได้ทุกใบนะครับเมื่อเป็นแบบนี้นะครับการตรวจสอบย้อนหลังก็จะทำได้ทุกใบนะครับผู้ตรวจสอบบัญชีก็จะชอบแบบนี้ด้วยนะครับและนี่คือรายงานที่กรรมการถามหาทุกประชุมเลยนะครับนั่นก็คือลูกหนี้ค้างชำระนั่นเองนะครับเราจะแยกออกมาตามอายุลูกหนี้ให้ด้วยนะครับนับจำนวนวันให้ด้วยนะครับอยู่ตรงนี้นะครับถ้าเกิน90 วันจะขึ้นเป็นสีแดงอยู่ด้านบนเลยนะครับนับวันให้ด้วยนะครับแล้วมีใครบ้างเป็นยอดเท่าไหร่นะครับไล่ออกมานะครับ31ถึง60 1ถึง30และยังไม่ถึงกำหนดชำระนะครับแล้วก็ทั้งหมดยอดรวมเป็นเท่าไหร่นะครับสามารถปริ้นรายงานหน้านี้นะครับไปเข้าที่ประชุมได้เลยนะครับจากงานที่ต้องทำทั้งคืนนะครับก็สามารถเสร็จได้ภายในไม่กี่วินาทีนั่นเองนะครับเห็นไหมฮะก็จะมีช่องให้ลงชื่อผู้จัดทำแล้วก็ให้ผู้จัดการนิติลงชื่อได้เลยนะครับเสร็จสับเลยเรียบร้อยนะครับพอปิดเดือนก็มีรายงานรับให้ด้วยนะครับรายงานรับตรงนี้เราสามารถเลือกเดือนเลือกปีได้นะครับและแยกประเภทให้เสร็จเลยนะฮะส่วนกลางเท่าไหร่นะครับค่าน้ำเท่าไหร่ค่าไฟเท่าไหร่นะครับและตรงนี้สำคัญนะครับยอดเงินรับจริงเนี่ยแยกเป็นเงินสดกับเงินโอนให้ด้วยนะครับอันนี้จะง่ายต่อการเรียกคอนไซน์นะครับกระทบยอดกับสเตทเมนต์มากๆเลยนะครับสามารถทำได้รวดเร็วและง่ายดายนะครับงานเสร็จขึ้นเร็วแน่นอนนะครับนิติจูริสติกของเราเนี่ยตอนนี้จะมี2รุ่นนะครับก็จะเป็น Google Sheet นะฮะสำหรับอาคารหรือบ้านที่ไม่เกิน100ยูนิตนะครับแนะนำว่าให้เริ่มที่ Google Sheet ก่อนนะครับก็จะมีค่าใช้จ่ายเนี่ยปีละ 2,900 บาทนะครับมีค่าแรกเข้า 3,900 บาทนะครับอันนี้จะทำงานบน Google Sheet นะครับข้อมูลเก็บบนคลาวด์นะครับบน Drive ของนิติเองนะครับส่วนที่เห็นในคลิปเมื่อสักครู่นี้นะครับที่ผมสาธิตเนี่ยจะเป็นตัวเว็บแอปก็คือฝั่งนี้นะครับจะเริ่มต้นเดือนละ790 บาทนะครับเซิร์ฟเวอร์จะแยกเฉพาะอาคารของคุณนะฮะแล้วก็เริ่มต้นจากรุ่นเล็กแล้วเนี่ยอัปเกรดมาทีหลังได้นะครับค่าแรกเข้าไม่ศูนย์นะฮะคือถ้าสมมุติว่าเริ่มจาก Google Sheet นะครับสามารถเอาค่าแรกเข้า Google Sheet มาเป็นส่วนลดค่าแรกเข้าของตัวเว็บแอปตรงนี้ได้นะครับที่สำคัญระบบที่ผมสาธิตทั้งหมดนี้นะครับคุณสามารถเข้าไปกดเล่นเองได้เลยนะฮะลิงก์จะอยู่ใต้คลิปไม่ต้องสมัครนะฮะไม่ต้องกรอกอะไรเลยนะครับแล้วก็ไม่ผูกมัดด้วยนะฮะสามารถที่จะทักไลน์เข้ามานะครับเพื่อขอให้ผมสาธิตเพิ่มเติมได้สอบถามเพิ่มเติมได้ตรงนี้นะครับไม่มีข้อผูกมัดใดๆทั้งสิ้นนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณที่ดูจนจบสำหรับวันนี้สวัสดีครับ